วัสดีครับทุกคนผมภูนะครับก็วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาทำห้องต้อนรับปีใหม่กันนะครับคือตอนเนี้ยห้องผมเนี่ยมันเป็นห้องติดวอลเปเปอร์เนาะก็ด้านหลังนี่เลยก็จะเป็นสีเทานะครับซึ่งผมอยู่กับสีเนี้ยมาประมาณ2 ปีได้แล้วก็รู้สึกว่ามันเริ่มเบื่อแล้วก็บางทีนั่งทำงานตัวเนี้ยก็รู้สึกว่ามันคิดอะไรไม่ออกไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่วันนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนสีห้องกันนะครับเพื่อนของผมนะครับโค้ดจะมาเป็นผู้ช่วยวันนี้นะครับ เคยทำไหมไม่เคยเรียบร้อยคำตอบเดียวรู้เรื่องก็มือใหม่ทั้งคู่นะครับผมก็ไม่เคยทำพวกทาสีห้องอะไรพวกนี้เลยอันนี้จะเป็นครั้งแรกทั้งลอกวอลนะครับลอกวอลเปเปอร์ซึ่งเท่าที่ดูมาเนี่ยอันเนี้ยจะยากสุดแล้วใครๆก็บอกว่ายากนะครับการลอกวอลเปเปอร์ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะเละนะครับเพราะว่าครั้งแรกของเรา2 คนไม่เคยทาสีไม่เคยทำอะไรเลยก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวขั้นตอนแรกของเราวันนี้นะครับจะต้องเริ่มจากการเก็บของก่อนเพราะว่าของเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะทั้งโต๊ะตัวนี้แล้วก็มีพวกของพวกนี้ที่จะต้องเก็บไปไว้ด้านหลังนะครับคือวันเนี้ยผมจะทำแค่ครึ่งห้องนะครับก็คือครึ่งห้องฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นห้องนอนนะครับตรงเนี้ยจะยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีที่นอนเอาก็ทำแค่โซนนี้พอเพราะว่าเป็นโซนที่ผมอยู่ใช้ชีวิตอยู่ตรงเนี้ยค่อนข้างบ่อยแล้วค่อนข้างนานเพราะผมทำงานตรงนี้ประจำนะครับโอเคมาโค้ดเรามามูฟของกันเลยดีกว่าซึ่งน่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งแหละแล้วก็มูฟของเสร็จก็เดี๋ยวเริ่มทำลอกวอลเปเปอร์กันโอ้ยตีนโอ้ยตีนแค่เริ่มงานเลือดก็มาแล้วไปจอโคตรหนักเลยอยู่นี่นะลูกพ่อยังจะโดนตีนกูอีกเนาะไอ้ก็ต้องแบบทำอะไรโอเคตอนนี้ก็เก็บของใกล้จะหมดแล้วนะครับโล่งเลยโล่งมากเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวก็เก็บกันต่อแล้วเดี๋ยวต้องไขไอ้แผ่นนี้ออกเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเก็บของนี่คือของนะโล่งแล้วดูสภาพไม่ได้นอนของโคตรเยอะคืนนี้ไม่ได้นอนละดีนะที่ทำแค่ครึ่งห้องไม่งั้นนะเราไม่มีที่นอนแน่แล้วก็แค่เริ่มงานครับแผลมาแล้ว1 แผลเลือดแตกไปเลยแล้วก็มีตรงนี้นะครับที่เป็นน็อตยึดกับพุกข้างในนะครับยังเอาออกไม่ได้เพราะว่าลืมซื้อครีมมาก็เดี๋ยวให้แฟนไปซื้อครีมมาให้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดึงไอ้ตรงนี้ออกกันระหว่างนี้ก็เราก็มาเริ่มลอกวอลเปเปอร์ฝั่งนี้กันก่อนเลยก็ได้ของที่ใช้ทำนะครับก็เตรียมไว้หมดแล้วก็จะพวกนี้เลยก็จะมีพวกถาดสีอะไรพวกนี้ของทั่วไปนะครับแต่เราจะมาเริ่มลอกวอลกันก็ต้องใช้เริ่มจากเกลียงแล้วก็พวกคัตเตอร์อะไรพวกนี้นะครับมาดึงวอลออกเริ่มจากคือตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงจะเริ่มด้วยอะไร แบงค์เลยคือไม่แน่ใจว่าต้องเอาคัตเตอร์
กรีดก่อนหรือว่าเอาเกียร์แงะออกก่อนได้เลยโอ้ยงงยังไงดีวะ เดี๋ยวต้องต้องใช้คัตเตอร์ป่ะ ไม่เข้า ไม่ลองคัตเตอร์เลย ยังไงวะทุกคน how to ออกเอาวะเอาบางๆเอ้ยชั้นแรกโอเค ได้แล้วตอนนี้เราต้องเริ่มลอกวอลเปอร์เนี่ยมันต้องลอก2รอบนะคือรอบแรกเนี่ยมันจะเป็นการลอกชั้นด้านหน้าของวอลเปอร์ออกนะครับก็จะเป็นชั้นกระดาษด้านหน้าเป็นชั้นที่มันเป็นลายนะครับส่วนรอบที่2เนี่ยก็จะเป็นการขูดพวกคราบกาวที่มันติดกับตัววอลเปอร์เนี่ยออกจากกำแพงให้หมดซึ่งขั้นตอนที่2เนี่ยจะยากที่สุดนะครับไอ้ขั้นตอนแรกเหมือนเราฉีกกระดาษเลยมันก็จะง่ายๆมันจะออกมาง่ายมากแต่ขั้นตอนที่2เนี่ยมันต้องใช้น้ำนะครับเพื่อให้กาวเนี่ยมันอ่อนตัวไม่ติดไม่แน่นให้มันพองๆอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงมาทำกันเลยดีกว่าเรียบร้อยลอกวอลออกหมดแล้วเหลือชั้น2ครับเดี๋ยวจะต้องเอาน้ำลงตอนนี้โค้ชกำลังแงะไอ้พวกอยู่เราเก็บกวาดกันก่อนดีกว่าเก็บไอ้เศษนี้ออกก่อนอันนี้ก็จะเป็นรอบ2ครับที่เราจะมาลอกวอลเปเปอร์ชั้นที่2กันซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นน้ำเปล่ากับผสมกับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรกับน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ไม่รู้ทำไมต้องใส่แต่เขาบอกมาเราก็ทำตามนะครับโอเคปิ้วน้ำเปล่าเดียวมันไม่ลื่นโอ้โหง่ายเลยโคตรชิลเล็กเฮ้ย ตอนนี้2 โมงนะครับเราใช้เวลาอยู่กับการลอกคราบกาวเนี่ยประมาณก็ลอกวอลชั้นแรกประมาณ1 ชั่วโมงก็11 โมงแล้วที่เหลือก็เป็นการลอกวอลชั้นที่2นะครับตอนนี้ก็บ่าย2ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วได้ประมาณนี้นะครับเหลือกำแพงฝั่งนี้ซึ่งแฟนผมทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ แล้วก็โค้ชกำลังทำฝั่งนู้นอยู่นะครับตอนแรกผมซื้อเจ้าฟอกกี้เนี่ยมาเพื่อฉีดเข้ากับกำแพงนะครับให้ตัวกระดาษกับกาวเนี่ยมันเปื่อยแล้วมันจะได้ลอกออกมาง่ายแต่พอใช้ดูแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่เพราะมันกว่ามันจะชุ่มทั้งกำแพงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเพราะหัวฟอกกี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคอนโทรลยากนะครับผมเลยได้ความรู้ใหม่ก็คือการที่ใช้แปรงแปรงทาสีที่ซื้อมาทำทาสีเนี่ยเอามาจุ่มน้ำนะครับแล้วก็มาไล่ทาตามพวกกระดาษวอลเปเปอร์ที่มันติดอยู่เนี่ยพวกคราบกาวเนี่ยมันเร็วกว่าการที่ใช้ฟอกกี้เยอะเลยแล้วก็ชุ่มกว่าเยอะเลยลอกออกมาได้สวยกว่านะครับผมโอเคตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละสำหรับขั้นตอนนี้นะอีกน่าใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงประมาณ1 ชั่วโมงน่าจะเสร็จแล้วแหละพอทำเนี่ยมันก็เห็นร่องรอยปัญหาอะไรที่ต้องตามแก้เนี่ยเยอะเลยนะครับก็อย่างพวกตามส่วนใหญ่จะเป็นพวกตามพวกขอบเขาเรียกว่านะขอบยาแนวที่มันจะแตกอย่างเงี้ยเป็นหมดเลยอันนี้น่าจะต้องแก้แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่ายังไม่รู้นะว่าจะต้องแก้ยังไงก็เดี๋ยวหน้าใหญ่เชียววันนี้ก็น่าจะจบที่การลอกวอลเปเปอร์ก่อนแล้วก็อาจจะถ้าเวลาเหลืออาจจะโป๊ตามพวกรูน็อตหรือว่าพวกกำแพงที่เราขูดแล้วมันสีมันลอกหรืออะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็โอเคลุยต่อยาวๆ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่2แล้วนะครับก็เมื่อวานเนี่ยเราจบกันที่ลอกวอลเปเปอร์นะครับแล้วก็ขัดพวกคราบกาวตามกำแพงเนี่ยออกนะครับแต่ยังไม่เสร็จเมื่อวานวันนี้ก็เลยจะมาขัดต่ออีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยจะโป๊พวกรูอะไรพวกนี้ด้วยแต่ผมไปดูมาว่ามันควรที่จะลงรองพื้นก่อนครับรอบนึงแล้วก็โป๊แล้วก็ขัดโป๊ทีหลังอันนี้ก็เลยต้องมาทำวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราทำขัดกำแพงกันต่อให้เสร็จแล้วก็ต้องรอสีมาด้วยนะครับพอดีสีที่สั่งไปยังไม่มาส่งเลยก็ไม่แน่ใจว่าจะมากี่โมงนะครับโอเคครับก็ตอนนี้ก็ขัดกำแพงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังเก็บกวาดกันอยู่กำลังเช็ดคลีนกำแพงพวกคราบฝุ่นที่มันเกาะตามกำแพงเนี่ยออกให้หมดอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ลงสีรองพื้นนะครับซึ่งตอนนี้สีมันยังไม่มาส่งนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนก็คงต้องรอสีเนี่ยแหละครับต้องรอสีอย่างเดียวเลยเพราะว่าการที่จะโป๊เนี่ยมันควรที่ต้องลงสีรองพื้นก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับก็รอครับวันนี้สีที่เพิ่งมาส่งนะครับมีสีรองพื้นกับสีจริงนะครับที่ทาเป็นสีขาวผมใช้เป็นสีขาวนะครับอันนี้น่าจะเป็นสีอะไรวะอ๋ออันนี้สีจริงนะครับโอเคสีทาสีขาวอันนี้สิ่งที่เราต้องทำนะครับคือต้องปูกันเปื้อนที่พื้นก่อนนะครับสีมันจะได้ไม่เลอะพื้นเนาะอันนี้เป็นสีของเบนจามินมอร์นะครับสีขาวนะครับเป็นชื่อรุ่นว่า Legal Select นะครับเป็น Matte Finish ก็คือเป็นแบบด้านนั่นเองส่วนอันนี้ก็จะเป็นรองพื้นนะครับของเบนจามินมอร์เหมือนกันอันนี้ทางร้านเขาแนะนำมานะครับโอเคเรามาปูพื้นกันเนื่องจากเราไม่มีที่คนสีนะครับ ก็เลยใช้เป็นมีดขนมปังแล้วกันโอเคคนหาอะไรมาปาดที่ก็นั่นไงเหยียบสีเลยโอ้ยกระเด็นกระดอนหมดแล้วโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ทำการทาสีรองพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็โป๊ะพวกรูต่างๆนานาเนี่ยอะไรพวกเนี้ยเรียบร้อยแล้วคือไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะพอดีแบตกล้องเนี่ยตอนทาสีแบตมันหมดไม่มีฟุตเทจตอนที่โป๊ะนะครับก็ต้องขอโทษด้วยก็จะให้ดูผลงานนะครับอันนี้ก็สภาพห้องที่ลงรองพื้นไปนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะแต่มีพวกขนแปรงอะไรพวกนี้มันติดเข้าไปใน
ในสีตามกำแพงเนี่ยนิดหน่อยอันนี้ลองเอาเกียงขูดๆดูแล้วก็น่าจะใช้ได้อยู่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่โปนะครับเห็นไหมนะนี่คือที่โปนะครับคร่าวๆนะครับมันจริงๆแล้วมันมีหลายจุดอยู่รอให้ไอ้ที่โปเนี่ยมันแห้งนะครับแล้วเดี๋ยวต้องมาขัดเก็บงานอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่3แล้วนะครับของการทาสีห้องเนาะคือเมื่อวานอ่ะผมมาถ่ายน้อยมากเลยเพราะว่า1ก็คือแบตมันหมดนะครับเพราะว่าเมื่อวันแรกอ่ะผมไม่ได้ชาร์จแบตเอาไว้แล้วก็วันที่2นะแบตมันหมดแล้วก็เมมเต็มอีกซึ่งตอนไม่ใช่เมมแค่เมมกล้องเต็มนะเมมในหัวผมก็เต็มเหมือนกันไม่รู้จะทำอะไรก่อนอะไรหลังแล้วมันวุ่นวายนะครับก็คือเมื่อวานจบด้วยการโป๊สีนะครับแล้วก็ขัดแล้วก็ทาสีห้องไปเนี่ย1 รอบนะครับก็คือเดี๋ยววันเนี้ยเหลือทาสีห้องรอบที่2นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็แค่ทาสีห้องอย่างเดียวนะครับแล้วก็รอให้มันแห้งแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมันเต็มจริงครับแล้วก็บวกกับร่างกายตอนนี้ก็คือทำมา3 วันเนี่ยโอ้โหร่างแหลกมากเลยเหนื่อยมากแล้วก็ปวดตัวมากก็ใครที่ไม่เคยทำอะไรพวกนี้มาก่อนแล้วอยากจะทำก็คิดดีๆก่อนนะครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะโอเคก็เดี๋ยววันนี้มาทาสีรอบ2กันแล้วจะได้จบงานกันนะครับโอเคครับทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการลอกวอลเปเปอร์แล้วก็เปลี่ยนเป็นทาสีห้องเนาะจริงๆแล้วเนี่ยมันเสร็จไปตั้งแต่วันที่3แล้วก็คือเมื่อวานแต่เนื่องจากผมต้องออกไปถ่ายงานเนาะมีงานต่อก็เลยมาถ่ายเป็นวันนี้แทนวันนี้ก็เป็นวันที่4นะครับคือทุกอย่างเนี่ยผมได้ทำการจัดเข้าที่เข้าทางหมดแล้วทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูนะครับว่าผลงานที่ผมทำออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงมันออกมาค่อนข้างดีถ้าผมไม่ได้ไปใส่ใจกับรายละเอียดอะไรเล็กน้อยที่มันเป็นดีเฟกต์อะไรพวกนี้มากนะครับก็โอเคครับมันก็ได้นะแต่ปัญหาหลักๆของการทำโปรเจกต์เนี้ยมันคือเรื่องของพวกรอยขนจากแปรงทาสีครับพวกลูกกิ้งอะไรพวกเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเพราะว่าไอ้แปรงที่ผมใช้เนี่ยมันใหม่หรือเปล่าแล้วมันอาจจะต้องล้างน้ำหรืออะไรพวกนี้ก่อนมีขั้นตอนก่อนใช้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจคือผมแกะแล้วก็ใช้เลยพอเอามาใช้เนี่ยพวกขนแปรงหรือขนจากลูกกิ้งอะไรพวกเนี้ยมันหลุดเนาะแล้วก็ติดไปกับสีมันก็โอเคแหละก็ยังรับได้อยู่นะครับก็อันนี้ก็ให้ดูภาพรวมนะครับก็คือมันก็เป็นสีขาวนะครับเรียบๆอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับตอนนี้แต่จริงๆแล้วมันยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับว่าผมจะใส่อะไรเพิ่มเติมวันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วคือภาพรวมมันก็โอเคแหละอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับคือมันก็เป็นสีขาวที่ถ้าดูแบบอย่างเงี้ยมันก็เรียบเนาะมันก็สวยถูกไหมแต่ถ้าไปเพ่งดูจริงๆอ่ะคือมันก็มีดีเฟกต์นะครับก็มือใหม่เนาะแล้วก็ถ้าให้ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่มีห้องเนี่ยที่ติดวอลเปเปอร์หรือมีบ้านที่ติดวอลเปเปอร์อยู่เนี่ยแล้วมีความคิดว่าอยากจะลอกวอลเปเปอร์เพื่อเปลี่ยนมาทาสีเนี่ยถ้าคุณมีเวลาหรือว่าถ้าคุณอยากลองทำนะครับอยากมีสกิลหรืออยากอะไรพวกนี้อยากลองดูก็ทำได้ครับแต่มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับก็มันจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอะไรนะครับถ้าคุณรู้ขั้นตอนหรือว่าอุปกรณ์พร้อมนะครับมันไม่ได้ยากเลยแต่มันจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยคือผมทำมา3 วัน 4 วันเนี่ยคือร่างแหลกมากๆเลยแบบปวดตื่นมาปวดตัวอะไรพวกนี้มากๆเลยถ้าเน้นง่ายแล้วมีงบประมาณมีตังค์นะครับก็จ้างช่างก็ได้ครับเขาทำให้เราได้ง่ายกว่าอยู่แล้วแล้วก็เร็วกว่าอยู่แล้วอย่างผมทำเนี่ยห้องแค่นี้ใช้เวลาประมาณ3 วัน 4 วันได้แต่ถ้าเป็นช่างผมมั่นใจว่ามันก็ประมาณวันหนึ่งไม่เกิน2 วันแน่นอนนะครับยิ่งถ้าคุณบ้านคุณพื้นที่ใหญ่ๆเยอะๆกว้างๆเนี่ยเหนื่อยครับเหนื่อยมากๆ
ผมห้องแค่นี้เองห้องคอนโดครึ่งห้องเองนะยังไม่ทำเต็มห้องนะครับเหนื่อย4 วันนะครับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับผมยังไม่จบโปรเจกต์นี้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะจบที่ตรงไหนนะครับใส่อะไรเพิ่มเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละขอลาทุกคนไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ